ช่อง TIW โอเคช่อง TIW ครับโอเควันนี้นะครับเราก็กลับมาการเล่นเกมเรือรบนะครับเราจะที่หายไปนานพอดีว่าไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปจ้ะโอเคนะครับคือผมเนี่ยคือผมจะบอกแล้วว่าของผมเนี่ยโดนแบนไม่ใช่ดิผมต้องลบและโหลดใหม่อะคือผมโหลดมาใหม่มาอันนี้มันก็เลยจะดูไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่ผมไม่ซื้อเรืออันนี้มาครับเราจะไปลองเล่นกันนะอันนี้คือผมปรับแต่งมาเลยนะผมปรับแต่งมาแล้วเราไปลองเล่นกันเลยวู้ฮู้จะเริ่มแล้วอุ้ยฝนตกซะด้วยมาอันนี้คือผมปรับแต่งมาแล้วนะคือเราได้ทำการปรับแต่งเรือมาแล้วจรวดมันเปลี่ยนมาแล้วนะครับทุกคนสุดโคตรดีโอ้ยนี่ฝั่งเราโหดไหมโอ้ยโหดกันทั้งคู่โอเคนะครับปล่อยเฮลิคอปเตอร์ก่อนเลยไปสังเกตการกลับไปดูเลยก่อนนู้นโอ้โหของหมดอ่ะชอบผ่านสวยแล้วเลี้ยวจกัดกดยิงนั่นแหละยิงสองพิชัยสองเขาแล้วดิเราก็ไปที่เฮลิคอปเตอร์ยิงโอเคปล่อยลูกไฟโอเคไงอ่ะเอาเราตายโอ้โหเราตายไม่เป็นไรเราจะรอดูเพื่อนนะครับทุกคนอ้าวโอเคดูเพื่อนคนนี้กันโอ้โหนั่นแหละเพื่อนยิงแล้วเพื่อนนั่นแหละเหมือนลูกกระสุนนายจะหมดแล้วเพื่อนยิงเลยเพื่อนนั่นแหละนายฆ่าไปได้1 ตัวแล้วโอเคเพื่อนยิงเลยเพื่อนยิงโดนนั่นแหละเพื่อนยิงเพื่อนยิงนั่นแหละโอเคยิงได้เลยเพื่อนยิงยิงต่อเลยยิงโอเคยิงเพื่อนนั่นแหละเพื่อนผมเก่งเกินยิงเลยเพื่อนยิงมาเลยโอ้เพื่อนคนนี้เขาจะตายแล้วไปดูเพื่อนคนนี้ดีกว่าโอ้เพื่อนนั่นแหละยิงเขาเลยเพื่อนนั่นน่ะเฮ้ยเรือลำเดียวกับผมเลยนี่ใช่เขาใช้เรือลำเดียวกันครับผมโอเคพร้อมแล้วเพื่อนยิงเลยเพื่อนก็เหลือแค่2 ตัวแล้วตอนนี้เฮ้ยเหลือแค่2 ตัวแล้วครับทุกคนโอ้โหเพื่อนยิงอะไรอ่ะยิงเลยเพื่อนยิงนั่นแหละยิงต่อไปเรื่อยๆเลยเพื่อนยิงเพื่อนโอเคยิงต่อเลยเพื่อนยิงต่อไปอย่ายอมแพ้เดี๋ยวแค่ลำเดียวแล้วขบวนก็คือลำนี้มันไม่รอดแน่ทุกคนจะชนแล้วเรียบร้อยชนเรียบร้อยชนเลยโอ้ย1 2เนี่ยยิงดิจะกลับไปดิเพื่อนโอ้ยเป็นติงตองโอ้ยเพื่อนคนนี้เขาจะตายแล้วอะซ่อมนี่เพื่อนซ่อมเรือเพื่อนแล้วอยู่บ่อยู่บ่
นี่นายจะยิงตึกเหรอเพื่อนเฮ้ยตึกถล่มลงมาใช่เขาจะยิงตึกแคปเลยครับเราชนะโอ้โหได้เลยแค่50,000เองโคตรน้อยโอเคนะครับใช้เรือใหม่ดีพี่กองเราไม่ใส่อินโทรดีไหมไม่ใส่หรอกอินโทรไม่ได้ทุกคนเราควรซื้อเรือลำไหนดีครับทุกคนเรามี3 ล้านไม่อะครับทุกคนเราจะเก็บไว้ซื้อเรือลำนี้ครับเราจะเก็บไปซื้อเรือลำนี่เราเก็บไปซื้อเรือลำนี้นะทุกคนนี่เลยผมอยากได้เรือลำนี้มากโอ้ย4,750,000โคตรแพงโอเคทุกคนก็ต้องสนใจลำไหนต่อดีไปซื้ออุปกรณ์ดีกว่าซื้ออะไรดีอะมีโดรน1 อัน7,500ดูหายากนี่ครับคนนี้โอ้ยขายนี่ไหมทุกคนถ้าขายแล้วก็จะซื้อเหลือได้แต่เราจะขายทุกคนตัดสินใจแล้วจะขาย yes เราได้เงิน6 ล้านแล้วครับทุกคนวันนี้เราจะไปซื้อของกันนะครับทุกคนซื้อไหนดีอะครับทุกคนคือรวยอะตอนนี้รวยมากซื้อลำไหนดีอะเฮ้ยซื้อลำไหนดีอะคือโคตรรวยอะตอนเนี้ยรวยสุดๆแล้วรวยมากทุกคนโอ้โหซื้อลำไหนดีครับทุกคนลำนี้หรือว่าลำนี้พี่ก้องช่วยเลือกหน่อยจะซื้อไหนดีลำนี้เหรอเฉยคือว่าไม่ดีกว่าผมไม่เลือกไหนอันนี้ไหมทุกคนเอาดีไหมนะเอาดีแหละทุกคน yes ได้เรือลงไปแล้วได้เรือบรรทุกเครื่องบินมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวต่อพาร์ท 2นะครับทุกคนบ๊ายบาย